จบลงเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับชุดที่3นะคะและต่อไปนะคะเป็นการแสดงละครนอกเรื่องสุวรรณหงส์ชมค่ำนะคะตอนชมค่ำค่ะขอเชิญชมได้เลยค่ะ